ตอนที่ 33 มาชมวิธีการติดตั้งลอกดึงเชือกของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมเนื้อหาขั้นตอนของการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกัน
ปถัดไปมาติดตามชมวิธีการทำความสะอาดเพื่อพ่นเคลือบของเรือจำลองลำนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบที่มีความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับและชมคลิปถัดไปในช่องชเวงชิปโมเดลด้วยสวัสดีครับ